1937 หนังสือเล่มหนึ่งได้ปรากฏขึ้นสร้างความสั่นสะเทือนไปทั่ววงการวรรณกรรมและกลายเป็นนวนิยายอิงประวัติศาสตร์ที่ขายดีที่สุดเล่มหนึ่งของโลก Winged Pharaoh เรื่องราวของเจ้าหญิงอียิปต์โบราณที่ถูกเขียนขึ้นอย่างสมจริงจนน่าขนลุกบรรยายเรื่องราวเหล่านั้นได้อย่างลึกซึ้งงดงามและแม่นยำจนนักประวัติศาสตร์ต้องตกตะลึงและแอบสงสัยในทุกรายละเอียดราวกับผู้เขียนได้ไปเห็นมาด้วยตาตัวเองนี่คือเรื่องราวของโจน แกรนต์หญิงชาวอังกฤษผู้เขียนนิยายชื่อดัง Winged Pharaoh และผ่านไปถึง 20 ปีเธอจึงออกมายอมรับว่าเจ้าหญิงเซเคตาแห่งอียิปต์โบราณที่นักอ่านทุกคนต่างเทใจให้แท้จริงแล้วนั่นคือตัวเธอในอดีตชาติเรื่องราวอันน่าทึ่งนี้เริ่มต้นในปี 1937 เมื่อหนังสือ Winged Pharaoh ได้รับการตีพิมพ์และกลายเป็นหนังสือขายดีในทันทีด้วยเนื้อหาที่เข้มข้นและรายละเอียดที่สมจริงราวกับผู้เขียนได้ไปสัมผัสยุคสมัยนั้นด้วยตนเองทำให้ได้รับการยกย่องอย่างสูงในด้านความถูกต้องทางประวัติศาสตร์แต่ในเวลานั้นโลกยังไม่รู้ว่าความจริงเบื้องหลังนวนิยายเล่มนี้ซับซ้อนและน่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าเป็นเวลาเกือบ 20 ปีที่ Winged Pharaoh ถูกจัดอยู่ในหมวดนวนิยายอิงประวัติศาสตร์จนกระทั่งโจนได้เปิดเผยความจริงว่าเรื่องราวทั้งหมดคือความทรงจำจากหนึ่งในอดีตชาติของเธอแล้วอะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอจดจำเรื่องราวเหล่านี้ได้ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในปี 1936 ขณะที่โจนไปเยี่ยมเดซี่ซาทอเรียสเพื่อนผู้เป็นที่รักของเธอเดซี่ได้ให้โจนลองทำในสิ่งที่เรียกว่าไซโคเมตรีคือการสัมผัสวัตถุเพื่ออ่านความทรงจำที่อยู่ในนั้นโจนได้สัมผัสแมลงสคารับหลายชิ้นแต่เมื่อเธอหยิบสคารับสีเทอร์ควอยซ์ชิ้นหนึ่งขึ้นมาประตูสู่ความทรงจำอันไกลโพ้นก็เปิดออกโจนเข้าสู่สภาวะภวังค์และเริ่มบอกเล่าเรื่องราวของนักบวชหญิงในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์แห่งอียิปต์โบราณเลสลีย์ แกรนต์สามีของเธอในขณะนั้นได้บันทึกคำพูดของเธอไว้อย่างละเอียดในเวลาต่อมาพวกเขาก็ได้ตระหนักว่านี่ไม่ใช่แค่การอ่านความทรงจำจากวัตถุแต่เป็นความทรงจำจากชีวิตของโจนเองในชาติที่เธอมีนามว่าเซเคตาเรื่องราวทั้งหมดถูกประติดประต่อจากความทรงจำที่หลั่งไหลออกมาราวกับจิ๊กซอว์จนกลายเป็นที่มาแห่งเรื่องราวอันอัศจรรย์ของหนึ่งชีวิตอันไกลโพ้นแต่หนหลังของเธอนั่นเองโจนได้กล่าวเอาไว้ว่ากว่าฉันจะสามารถฟื้นคืนเทคนิคในการหวนระลึกถึงอดีตชาติได้อย่างละเอียดและทำได้ตามความตั้งใจฉันก็อายุ 29 ปีแล้วก่อนหน้านั้นความเชื่อของฉันว่าตนเองเคยมีมาแล้วหลายภพชาติมีพื้นฐานมาจากเศษเสี้ยวเหตุการณ์ที่ไม่ต่อเนื่องกันจาก7ชาติภพก่อนหน้าเป็นชาย4ชาติและหญิง3ชาติแม้ว่าเหตุการณ์เหล่านั้นจะดูเป็นธรรมชาติเหมือนความทรงจำจากเมื่อวานซืนแต่ก็น่าหงุดหงิดเพราะฉันไม่สามารถเติมเต็มช่องว่างของความต่อเนื่องเพื่อเชื่อมโยงเรื่องราวให้ประติดประต่อกันได้ฉันยังเคยคิดว่าทุกคนมีตาทิพย์เพราะในเมื่อผู้ใหญ่ยังแซงทำเป็นมองไม่เห็นกันเวลาที่เดินสวนกันมันก็ดูสมเหตุสมผลไม่ต่างกันที่พวกเขาจะแซงทำเป็นเมินเฉยต่อใครก็ตามที่ไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้าตามปกติในรูปแบบของร่างกายเนื้อในช่วงวัย 20 ต้นๆฉันพยายามขยายขอบเขตการรับรู้ของตัวเองด้วยการปลุกตัวเองให้ตื่นกลางดึกหลายครั้งเพื่อจดบันทึกความฝันเมื่อฝึกฝนไปเรื่อยๆในที่สุดฉันก็เรียนรู้ที่จะแยกแยะระหว่างสิ่งที่สร้างขึ้นเองกับสิ่งที่เป็นเรื่องจริงระหว่างรูปความคิดที่ฉันสร้างขึ้นกับภาพเหตุการณ์ที่มีความเป็นจริงเชิงภาวะวิสัยในตัวของมันเองเทคนิคของการระลึกชาติอันไกลโพ้นประเภทนี้ซึ่งแตกต่างจากการระลึกได้เป็นครั้งคราวที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติจำเป็นต้องอาศัยการเรียนรู้ที่จะย้ายระดับความสนใจส่วนใหญ่จากบุคลิกในปัจจุบันไปยังบุคลิกในอดีตในขณะที่ยังคงรักษาสติสัมปชัญญะนิยามตื่นไว้ได้มากพอที่จะสามารถบรรยายความคิดความรู้สึกและการรับรู้ต่างๆของบุคลิกในอดีตออกมาได้อย่างต่อเนื่องเรื่องราวของเซเคตาเริ่มต้นขึ้นในราชวงศ์ที่1ของอียิปต์ซึ่งเป็นยุคสมัยที่เก่าแก่กว่าพีระมิดแห่งกีซาเสียอีกสถานที่ที่เธอเรียกว่าคามหรือ2แผ่นดินซึ่งก็คืออียิปต์โบราณนั่นเองโจนเล่าว่าก่อนที่เธอจะกลับมาเกิดเป็นเซเคตาเธอได้รับแจ้งจากเทวทูตว่าจะได้กลับมาเกิดในดินแดนคามโดยมีบิดาและมารดาที่เคยเป็นสหายร่วมทางกันในภพก่อนรอต้อนรับอยู่และจะได้มีพี่ชายผู้ร่วมเดินทางบนเส้นทางอันยิ่งใหญ่มาอย่างยาวนานบิดาของเธอคือฟาโรห์ซาอาเตตผู้สร้างสวนเซเคอารา
หรือทุ่งหญ้าแห่งราอันงดงามอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเพื่อเป็นของขวัญแด่มารดาและชื่อเซเคตาของเธอก็มาจากชื่อสวนแห่งนี้นี่เองพี่ชายของเธอมีนามว่าเนยาซึ่งมีความหมายว่าผู้เกิดมาพร้อมปัญญาชีวิตในวัยเยาว์ของเซเคตาเต็มไปด้วยการเรียนรู้ทางจิตวิญญาณที่น่าทึ่งมารดาได้สอนเธอเกี่ยวกับดินแดนแห่งความฝันว่าการนอนหลับคือการถอดร่างกายทิ้งไว้บนเตียงแล้วจิตวิญญาณจะออกไปผจญภัยและเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ความฝันก็คือความทรงจำจากสิ่งที่เธอได้ทำเมื่อออกจากร่างไปนั่นเองเธอได้เรียนรู้เรื่ององค์ประกอบของมนุษย์จากบิดาซึ่งชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าประกอบด้วยส่วนต่างๆได้แก่คาร่างกายเนื้อที่มองเห็นได้คาไอบิสส่วนที่อยู่ในศีรษะทำหน้าที่แปลคำสั่งจากจิตวิญญาณไปสู่ร่างกายคล้ายระบบประสาทส่วนกลางคาร่างละเอียดที่มองไม่เห็นทำหน้าที่รวบรวมพลังชีวิตจากเทพีปตามาหล่อเลี้ยงร่างกายบาส่วนของจิตวิญญาณที่ใช้รับรู้อารมณ์ความรู้สึกนามส่วนที่ใช้คิดถึงสิ่งต่างๆที่เป็นรูปธรรมนี่เป็นโลกทัศน์ที่ซับซ้อนและลึกซึ้งเกินกว่าที่เด็กทั่วไปจะเข้าใจแต่สำหรับเซเคตามันคือความเป็นจริงที่เธอเข้าใจและจำเป็นต้องเรียนรู้เพื่อการเติบโตเซเคตาและเนยาเรียนรู้ศาสตร์ต่างๆมากมายทั้งการขว้างหอกการขับราชรถและการเรียนรู้เรื่องความยุติธรรมจากฟาโรห์ผู้เป็นบิดาหนึ่งในการตัดสินคดีที่น่าจดจำคือการพิสูจน์โดยสิงโตซึ่งฟาโรห์จะให้ผู้ต้องสงสัยยื่นมือเข้าไปในปากของชัมบาสิงโตตัวโปรดหากเป็นผู้บริสุทธิ์สิงโตจะเพียงอมมือไว้เบาๆแต่หากเป็นผู้มีความผิดพวกเขาจะหวาดกลัวและแสดงพิรุธออกมาก่อนจะไปถึงตัวสิงโตเบื้องหลังการตัดสินนี้คือปาตาเคเฟอร์นักบวชผู้มีตาทิพย์ที่สามารถมองเห็นสีแห่งความคิดและอารมณ์ของบุคคลนั้นได้เรื่องราวที่ทรงพลังอีกเรื่องคือตอนที่เซเคตาในวัยเด็กโกรธและเคี่ยนตีเซฟเด็กรับใช้ดูแลสิงโตบิดาได้สอนเธออย่างเฉียบขาดว่าความโกรธที่อยู่ใต้การควบคุมคือกระบองในมือเจ้าแต่ความโกรธที่ควบคุมไม่ได้คือแส้ที่เคี่ยนหลังของเจ้าเองเหตุการณ์นี้ทำให้เธอได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญเรื่องความยุติธรรมและความเมตตาและเซฟก็ได้กลายเป็นผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ของเธอไปตลอดชีวิตเมื่อถึงวัยอันควรโจนเล่าว่าเซเคตาได้เข้าสู่การฝึกฝนในวิหารเพื่อเตรียมตัวเป็นนักบวชหญิงและผู้ปกครองที่นี่เธอได้พบกับเนเซรามหาปุโรหิตผู้เป็นอาจารย์ทางจิตวิญญาณของเธอเขาได้สอนให้เธอฝึกฝนความทรงจำและเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆในขณะที่ร่างกายหลับไหลบททดสอบที่ยิ่งใหญ่จุดสูงสุดของการฝึกฝนคือบททดสอบอันยิ่งใหญ่ทั้ง7ซึ่งเธอต้องเผชิญหน้ากับความกลัวสุดขั้วในจิตใจของตนเองเพียงลำพังในห้องที่ปิดสนิทราวกับสุสานเป็นเวลา4 วัน4 คืนเธอต้องข้ามบึงโคลนที่เต็มไปด้วยซากโครงกระดูกคลานผ่านอุโมงค์ที่มืดมิดและคับแคบเดินฝ่าที่ราบแห่งไฟข้ามแม่น้ำที่เต็มไปด้วยจระเข้และเผชิญหน้ากับงูเห่ายักษ์ในหลุมที่เต็มไปด้วยอสรพิษเมื่อผ่านบททดสอบทั้งหมดได้สำเร็จเธอก็ได้กลายเป็นผู้มีปีกซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่บรรลุความสามารถทางจิตวิญญาณขั้นสูงสุดเซเคตาได้อภิเษกสมรสกับเนยาพี่ชายของเธอซึ่งเป็นการรวมอำนาจการปกครองให้เป็นหนึ่งเดียวตามราชประเพณีแม้จะเป็นการแต่งงานเชิงสัญลักษณ์แต่ชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปเมื่อได้พบกับไดโอสถาปนิกหนุ่มรูปงามความรักต้องห้ามได้ก่อตัวขึ้นและเธอก็ตั้งครรภ์กับเขาแต่โศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้นเมื่อไดโอได้รู้ความจริงว่าคนรักของเขาคือฟาโรห์หญิงที่เขาเกลียดชังในฐานะสัญลักษณ์ของพิธีรีตองและอำนาจหัวใจของเขาจึงแตกสลายและจากไปตลอดกาลธิดาของเธอผู้เกิดมามีนามว่าเดนแต่มีชื่อเล่นว่าเชเคียสีผมทองแดงที่เหมือนกับผู้เป็นบิดาความสงบสุขของอาณาจักรคามต้องสั่นคลอนเมื่อกองทัพจากซูมาหรือชาวซูเมเรียนนำโดยกษัตริย์ซาด็อกบุกรุกเข้ามาบิดาของเธอได้นำทัพออกรบและได้รับชัยชนะแต่พระองค์ก็สิ้นพระชนในสนามรบจากการถูกหอกแทงก่อนสิ้นลมหายใจจิตของพระองค์ได้มาส่งสารสุดท้ายถึงเซเคตาให้เธอไปเข้าวิหารเพื่อฝึกฝนตนเองให้สมบูรณ์และกลับมาช่วยเนยาปกครองแผ่นดิน
หลายปีต่อมาเมื่อกองทัพซูมากลับมาบุกอีกครั้งในขณะที่เนยาไม่อยู่เซเคตาในฐานะฟาโรห์หญิงต้องลุกขึ้นสวมเกราะนักรบและนำทัพออกรบด้วยตนเองเธอนำทัพเข้าต่อสู้อย่างกล้าหาญณสถานที่ที่เรียกว่าอัฐจันทร์แห่งธัญพืชและสังหารกษัตริย์แห่งซูมานามเซอร์นักด้วยหอกของเธอเองชัยชนะครั้งนี้ได้จารึกชื่อของเธอในฐานะมหาราชินีนักรบเมื่อเนยาสิ้นพระชนม์ด้วยไข้ป่าเซเคตาได้ปกครองอาณาจักรร่วมกับเด่นธิดาของเธอเมื่อเห็นว่าบ้านเมืองสงบสุขและมั่นคงแล้วเธอก็สละราชบัลลังก์และใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบในวัย 53 ปีร่างกายของเธออ่อนแอลงจากโรคระบาดแต่จิตวิญญาณของเธอกลับเบิกบานและพร้อมที่จะกลับคืนสู่บ้านที่แท้จริงเธอได้กล่าวสุนทรพจน์สุดท้ายต่อหน้าประชาชนเพื่อให้พวกเขารับรู้ว่าความตายคือการปลดปล่อยและความสุขก่อนที่จิตของเธอจะจากร่างไปอย่างสงบเพื่อกลับไปรวมกับเหล่าสหายอันเป็นที่รักในแสงสว่างอันเป็นนิรันดร์ในช่วงชีวิตบั้นปลายโจนร่วมมือกับสามีของเธอดรเดนิสเคลซีนักจิตแพทย์ผู้เชื่อในชีวิตหลังความตายทั้งสองทำการบำบัดผู้ป่วยด้วยวิธีระลึกชาติโดยพบว่าหลายปัญหาทางจิตเวชแท้จริงแล้วมีรากมาจากอดีตชาติเธอเสนอแนวคิดที่น่าสนใจว่าศีลธรรมที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากศาสนาหรือกฎหมายแต่เกิดจากการรู้ว่าเราจะต้องรับผลของสิ่งที่ทำไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าและการระลึกชาติคือกระจกสะท้อนให้เราเห็นว่าจิตวิญญาณนั้นเดินทางยาวไกลเกินกว่าที่เราคิดและความรักความกลัวความเจ็บปวดและการเรียนรู้ไม่ได้จบแค่ในชีวิตเดียวและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดจากบทบาทเพียงหนึ่งชาติภพของเธอไม่ว่าคุณจะเชื่อว่านี่คือความทรงจำจากอดีตชาติหรือเป็นเพียงสุดยอดนวนิยายที่เกิดจากจินตนาการอันล้ำเลิศสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือสารอันทรงพลังที่โจนแกรนท์ได้ทิ้งไว้ให้เราเธอได้มอบหลักจริยธรรมว่าด้วยความรับผิดชอบความรักความเมตตาและความกล้าหาญเรื่องราวของเซเคตาไม่ใช่แค่บันทึกชีวิตของฟาโรห์หญิงองค์หนึ่งแต่คือบทเรียนที่สอนให้เราเข้าใจความหมายของการมีชีวิตการเผชิญหน้ากับความกลัวและการเดินทางของจิตวิญญาณที่ไม่มีวันสิ้นสุดจากมือสู่มือคบเพลิงได้ถูกส่งต่อและนี่คือคบเพลิงแห่งปัญญาที่โจนแกรนท์ได้จุดขึ้นเพื่อส่องสว่างให้แก่พวกเราทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากฮิสโตโซนค่ะ